สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสิริพัฒน์รหัสนักศึกษา60 33 42นักศึกษาสาขาวิชาสารคดีศาสตร์วันนี้จะพามาดูวิธีการทำล้อนะคะส่วนวิธีการทำหรืออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะแก้นะครับแก้เป็นแก้มันจะมีไม้ไผ่เข้ามาก็ได้ครับถ้าไม่มีไม่ตัดไม้หลังจากได้แม่มานะครับมีไม้มีเลื่อยตัดไม้มีวัดด้วยเป็นวัดปูเป็นวัดปูบริการทำกิโลประมาณ2 ชั่วโมงก็จะเป็นกลมๆนะครับฟันไม้ให้เป็นกลมถ้ามันไม่กลมก็ฟันไหนฟันเลยตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับหมาตัวไว้ก็จะทำให้ดูเนี่ยนะครับก็โอ้ยนี่ทำอะไรครับนี่แค่นี้ๆที่บ่เลยค่ะไปก็จะเป็นการผ่านะครับเนี่ยสวรรค์นะครับวันนี้ป้าวิ่งไปเลยเย้วิ่งกันมาวิ่งกันมามาวิ่งกันมาเย้หันขึ้นมายิ้มเลย